พี่ครับซ้ายนี่ครับถ่ายรูปหน่อยครับซ้ายใช่มีคนถ่ายรูปให้ครับ ฮะ ครับ อ๋อใครถ่ายเอานี่เหรอ ขอถ่ายรูปหน่อยครับ1 2 3ครับยินดีต้อนรับนะครับเกาะห้องครับเกาะห้องรักหนึ่งสองสาม เย้แอคชั่นแอคชั่นครับจากที่ไหนครับพี่เชียงใหม่ค่ะ อ๋อเชียงใหม่ กับกรุงกับอันนี้อะไรนะอยุธยาว้าว ตัวเล็กครับ ใช่ แต่พวกคนอื่นนี่ประมาณกรุงเทพกันที่ส่วนใหญ่ลองหัวด้วยนะครับ เรือข้างหน้า ครับ รวงหู ถูกต้องครับเข้าสูตรเลยอย่ารีบยกขึ้นนะครับจะพาเข้าตรงนี้ครับบุ้มแข็งกับพิมนี่แข็งมากทนเดี๋ยวนะครับโอเคครับนี่ครับซ้ายมือเดี๋ยวให้ดูรูปไก่หินไก่ หินไก่ นี่ครับปากห้อยหัวปากเลี่ยม อ๋อ ไก่ห้อยหัวCan you eat them? I can eat them. ข้างบนนี้จะใกล้ๆลำนู้นหน่อย ไหนครับพี่ นู้นสองคู่ขาไม่ใช่ รับได้ครับ ค่ะ เราต้องอยู่คนละลำกันถึงถ่ายได้ ใช่ ใช่มากัน4 คนเนี่ยครับ อ๋อค่ะ ขาหรือเปล่า ไม่เป็นไรไม่ ขยับมาได้อีกนะ ได้ เปลี่ยนขาก็ได้ครับนั่งคือพลังเลยก็ได้ครับจะได้ไม่แก้ พี่ให้เขาไปก่อน จะได้นั่งสบายครับพี่จะถ่าย2 ลำไหม ฮะ ถ่าย2 ลำไหม ได้แล้วเหรอ ถ่ายคู่ ตรงนี้ก็ยังช่วยนะตรงนี้ดี ว่ายน้ำไหมครับว่ายน้ำ ไม่ไหวค่ะ ไม่ค่ะ เด็กเชียงใหม่ว่ายน้ำเลยดีไม่ต้อง ไม่เป็นไร เดี๋ยวยกมือไหว้เอา 2 เมตรนะครับ2 เมตร หืม ลึก2 เมตร อย่า น้ำขึ้น อย่านะ หาลูกกลางจะเป็นเจมบอล2นะครับลูกกลางขอลูกกลาง พี่ให้เขาไปก่อน Good kapitan. Ya, alhamdulillah. nice job นี่เราตามคันนี้ไปเลย ไม่ต้องหมุนเลย ช
ช้าๆหมุนได้ครับช้าๆด้านหน้าครับด้านหน้าจะเป็นถ้ำครับแต่น้ำเต็มเข้าไปได้นิดเดียวด้านในจะเป็นเวิ้งข้างในจะเป็นเวิ้งแบบนี้ข้างในส่วนห้องตอนนี้น้ำเต็มเลยเข้าไม่ได้ อันนั้นเราจะสบาย แล้วพรุ่งนี้ไปเลือกตั้งที่ไหนครับนี่ เลือกแล้ว โอ้เรียบร้อยเลยครับ ถ่ายไหมสองลำคู่กัน ได้นะคะเซลฟี่ไหม หืม น้อยหน่อยแม่ ได้ครับไม่นั่นครับ หืม เซลฟี่เซลฟี่ หาคู่กันยังไง พี่ดาวเดี๋ยวถ่ายไม่อยู่เขาถ่ายวิดีโอ ฟามิลี่กับฟามิลี่ ถ่ายให้ เอาโทรศัพท์มาครับ แต่ถ้าตกไม่รับผิดชอบ มาครับผมถ่ายให้ผมถ่ายให้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องเซลฟี่ได้ มาผมถ่ายให้ พี่ดาวเช็คของพี่ดาวแล้วกั โอ้ น โหสวยงามแม่ อ๋อได้ สู้ขอบคุณค่ะ ว่าแต่ตอนนี้ เจ้า อันนี้มันตกน้ำได้ใช่ป่ะไอ้กุ๊ก หืม ไม่ควร แต่ว่าไม่ควร นี่ทีมงานครับ ค่ะอันนี้หัวหน้าทีมค่ะที่ทุกคนลุมล้อม มันงมไม่ได้เท่านั้นเอง อยู่ใกล้ๆเขาไว้ ไม่ ค่ะ รู้ใครจะเป็นคนลงเขาบอกว่าอันเนี้ยก็ลงน้ำได้ไอโฟนเนี่ย ฮะ ไม่เอา อย่ามา ตอนนี้ฝาเราหายไปไหนไม่รู้แล้ว ขยับมาได้อีกครับ อ๋อ ครับ อุ๊ย ถ่ายรูปๆนะตัวเอง โอเค มืด อ๋อ เฮ้ย ไหน เอาโอเคหนึ่งโบหนึ่งสองพี่ดาว เฮ้ย ไม่รู้ว่าถ่ายแล้วเป็นไงนะคะเพ ใช่ ราะว่าน้องกล้องเทพอยู่แล้ว อ๋อจ้า ไป เอาเลย ของเราเป็นวิดีโอนะ เดี๋ยวเขาจะเอาลง YouTube นะ วิดีโอ เนาะวิดีโอเหรอ จ้า แล้วพี่เอาลง YouTube พี่ จ้า คิดดีแล้วเหรอที่จะลง YouTube สภาพแบบนี้ เดี๋ยวจะแบบ หนูหนีงานมา เดี๋ยวให้แท็กที่ทำงานให้อ๋อเออ ยิ้มกันทันไหมเนี่ยเห็นกล้องเยอะเกิน อ๋อ ไม่ค่อยทันงานแต่ก็จะมีจ๋าถ่ายเก่งหนูต้องเข้าไปในห้องโน้นแล้วสวย อ๋อพี่ไปไหนอะพี่ไม่รอเขาแล้วเหรอ คุณไม่ต้องเข้าหรอกน้ำมันลึกไม่ใช่เหรอ ฮะ น้ำมันลึกนะตัวเอง อย่านะเอ้ยหมายถึงว่าทำไมทิ้งห่างเขาใกล้ๆเขาก็ได้พี่โอ้โหแล้วอยู่ไหนวะเอาไปแล้วเหรอไปแล้วใช่ไหมไปแล้วนะว้าว ถ่ายกลับไปกลัว เย่ เราผ่านกันทุกรอบเลย
อนกันตลอดเลย หรือจะเป็นดาวเด่นในยูทูบของพี่ ใช่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะไปได้ชิมไหมไปมาแต่ไกลเยอะสวยเนาะหักเลยครับหักเลย อ๋ออย่าใกล้นะพี่ไม่ต้องเข้าใกล้ก็ได้มันจะหัก อันนั้นมีวิเศษเนื้อยาพิษเนื้อยาพิษ ดูตอนเนี้ยเกิดหรือยังเนี่ยเกิด20 นาทีหรือยังเนี่ยโอ้ยคุณพี่เราจอดซุ่มอยู่ตรงนี้แล้วให้เขาผ่านเราไปทีละลำเลยพี่เอาแอบอยู่ล้มๆแล้วให้เขาผ่านเราไป ได้ เลยทีละลำ ยาแล้วครับที่เรา อะทีละลำทีละลำไม่ต้องร่มมากก็ได้ไม่เป็นไรตรงนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวบนห่างเขาเกินเดี๋ยวไม่หลบแดด ผมไม่ใจเลยอ่ะพี่ ก็จะได้ถ่ายครบพี่เราตามคนนั้นไปตามคนนั้นไปขอได้ทำไมมันไม่ตัดทีอ่ะพี่ไม่ต้องแซงเขาพี่เอาผ่านหน้าก็ได้คอไว้แล้วมันอยู่ไหนแล้ว พี่กุ้งล่ะ กุ้งอยู่ข้างหลังนู่นเป็ดบัตรเบื่อเลย 7 องศาเซลเซียส ฮะ สุดนะเว้ยเอาไม่ไปต้องล่ะ พี่อย่าแซงเขาสิ อุ้ย พี่ตามเขาไปฮะ
เฮ้ยเย้ นั่นนะครับเอาบอก อะไรอะใครพายเอง โอ้โห เก่งมากตามพี่บอกว่าทำไมเจอลำนี้บ่อยตอนตามมา ไม่มีใครลงว่ายเลยนะ เล่นได้ครับเล่นได้ มันเปียกแล้วมันก็ต้องขึ้น ที่เราไม่ต้องแซงพี่ที่เราขนาบข้างเข้าไปพี่โอ๊ยความพยายามที่เราไม่ต้องแซง อะไรนะ บอกพี่เขาว่าไม่ต้องแซงขนาบข้างพี่โอ้ย เรือเราลำ โอ๊ย ลำนี้เหรอเรือเรา ไม่รู้เหมือนกัน เราไม่ ใช่ เห็น ใช่ไหม อ่าเราไม่เห็นแล้วเรานอนอยู่แล้วที่ไหนวะ เอาเลยครับชนแล้วครับชนแล้ว เก่งมากอย่าโอ้ เอาเลยครับชนแล้วชนแล้วเล่นได้ครับเล่นได้เล่นได้ โอ้ราสับ ระวังนะครับ ระวังนะ กระเป๋าก่อนของคนดีจะชอบโดน หา ตอนขึ้นเรือตอนลงเรือเนี่ยครับ จริงเหรอ มีมักจะหล่น ดีนะของเรา มีใส่ไม้เซลฟี่ไว้ไปโดนเรือก็โดนตุ๊บใส่กระเป๋าไว้เลยครับเธอต้องอะไร เฮ้ยน้ำเย็นเด้อ เลยใช่ไหมครับ ตามเลยค่ะน้ำเย็นที่เหลือร้อนหมด อ๋อรวมทั้งตัวเราด้วย ได้ครับเล่นได้ พ่อแม่จะเมาเรือไหม ไปมองครับไปมองเรือ แต่ว่าพี่ว่าว่าพี่ขึ้นโดนเขาเข้าใช่ไหมว้าว เอ้าครูไปไหนอ่ะ พูดไม่มาพี่พูดกลัว ได้ครับ ใส่ตัวมาฟัง ไม่ได้เลยเดี๋ยวขอยังนะครับขอยังครับ เย่จะถึงแล้วฮะยังค่ะเดี๋ยวให้ตอนนี้เลยเหรอ เดี๋ยวก่อนรอขึ้นก่อน ดูพี่ฟิวก่อนเด้อ